คลิปนี้เราจะมาทำเมนูปั่นจากผลไม้ที่เหลือในตู้เย็นค่ะทุกคนก็มีส้มแอปเปิ้ลแล้วเราก็จะใส่นมอัลมอนด์เข้าไปนะคะ เติมด้วยเวย์โปรตีนนะคะ อันนี้คือเราก็เพิ่งทำครั้งแรกนะทุกคนก็จะทำเยอะนิดนึงเพราะว่าทำเผื่อคนที่บ้านด้วย จริงๆเมนูนี้ทำง่ายแล้วก็มันค่อนข้างจะคลีนนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้เติมไซรัปเข้าไปเลยมันก็จะหวานจากผลไม้โดยตรงนะคะแล้วก็เวย์โปรตีนที่เราใส่ไปก็ไม่มีความหวานนะทุกคนรสชาติก็จะละมุนเป็นนมกลิ่นแอปเปิ้ลบวกส้มมาทุกคน